กูว่าแค่กินลิตรทินน่าจะเป็นอย่างนั้นนะแค่นะมึงกดอย่างนี้กระตุกงี้น่าจะใช่นั่นไงว่าละแกเอาขึ้นนี่เล็กขึ้นได้มาตั้งนี้เลยเมื่อกี้ก็น่าจะแค่แหละพี่เชื่อนะมันกระสูบไม่เคยเห็นกินลิตรทินอย่างนี้สักเตี้ยไซส์แกงเลยนะแกง1 หม้อครับเรียบร้อยครับแค่นะมาอยู่ใกล้ๆต้องนี่พี่ก็แค่แหละเชื่อดิพี่เมย์นะไอตัวที่นู่นเลยนะนั่นแหละไม่เคยเห็นลูกชิ้นไม่เที่ยวรัวเลยครับวันนี้ครับอะไรนะพาเมทีมาเชือดนาชาลีนะครับเชือดนะครับเฮ้ยอะไรวะกดเหรอแค่นี่ไงบอกแล้วแค่แสดงว่ามีเป็นฝูงเลยแค่มันแค่อยู่แล้วกินเหยื่อนี้พรุ่งนี้ชาลีต้องไปซื้อเหยื่อแล้วมั้งครับเนี่ยผมว่าเนี่ยแค่นี้นะครับโอ้ย2 ตัวนี่ก็2 ตัวแล้วครับหิม300แล้วนี่300 400ไปเนี่ยปลาแค่ด้วยไม่อะไรนะใหญ่เหรอ
โอ้แล้วครับมันระหวาดระแวงมากเลยครับตักหนาวๆอย่างนี้มันจะกินเหรอครับน้าต่อต่อมึงลงไปดูดิปลาติดโคไว้ น้ำมันพัดกู โอ้มึง แป๊บนึงโอ้โห โอ้โหกว้างเลยกะ ปลาแบนปลา เฮ้ย ปลาปลาที่แม่โค เอาขึ้นมา เดี๋ยวก่อนอู้ใหญ่ ปลาอะไรวะ ใหญ่เดี๋ยวก่อนมันติดกระสอบไปแล้วเดี๋ยวหามันกันใหญ่ มึง โลมันอ่ะ ขึ้นมาก่อน มึงว่าเดี๋ยวก่อนนะได้แล้วโอ้ ไปแค่กะอู้อย่างใหญ่แล้วมึง ยังแค่ หมวกด้วยหมวกด้วยกำมือมาก่อน โอ้โห เออ เฮ้ย โทฟี่ ไปถ่ายรูปกัน กินได้ไงวะ จะรู้ไหมมึงหมุนดิ เนี่ยมึงก็กำดีๆแต่มันหลุดนะมึงมุดอยู่นานช็อกหรือว่าไงมึง ขำอยู่นี่เป็น10 นาทีโอ้ เออ มึงดู เออ กูก็ว่าทำไมมันนิ่งยังวะ เอาวัดดิ เดี๋ยวก่อนขึ้นไปก่อน ขึ้นมาก่อนเอาขึ้นมาก่อนขึ้นมาเดี๋ยวมันล้นเออ โอ้ เออ
เห็นไหมต้องขนาดนี้ไหมวะ โอ้เย็ดเคมันต้องขนาดนี้ไหมจะหลุดแล้วเนี่ย
โอ้โหเอาเริ่มเลย สวัสดีครับผมต่อไปจริงนะครับวันนี้ก็มาตกปลาที่น้ำยมไม้เดิมๆอีกแล้วปลาเหยื่อใช้เป็นซีเบสนะครับแต่ขอดีคอยนะครับ ฮอตไทเกอร์นะครับ ครับ ฮอตไทเกอร์ตอนนี้คนถามว่าน้อยกระมวลตีปิงปองใช่ไหมครับเห็นใส่เสื้อปิงปองตลอดเลย ถูกต้องครับ อ่า เคยเป็นนักกีฬาจังหวัดนะครับ เป็นตัวสำรองนะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการตกเดี๋ยวก่อนเอาตรงกลางเลยดีกว่าครับ แนะนำการตีก่อนครับ ถ้าจะตกพวกปลาแค้นะครับตกปลาแค้หรือว่าปลากายปลาแค้ปลากายปลากดอะไรพวกนี้นะครับ กดหม้อเหรอครับ กดหม้อลมด้วยไหม กดหม้อล้มหมดนะครับ อ๋อ ปลาพวกนี้มันจะอยู่หน้าดินนะครับ อยู่หน้าดินวิธีการตกนะครับ เราจะคว้างไปแล้วปล่อยให้ถึงพื้นเลยนะครับ แล้วพยายามมันมีหลายแอคชั่นนะครับ พยายามยกขึ้นมา1 ดอกแล้วก็หยุดแล้วก็ยก1 ดอกหยุดหมุนยก1 ดอกหยุดหมุนนี่คือสเต็ปแรกนะครับสเต็ปที่2คือหมุนเลียดพื้นมาเหมือนตกปลาช่อนทั่วไปนะครับ แต่พยายามให้ช้าที่สุดนะครับ ช้าที่สุดเท่าที่จะช้าได้ช้ากว่าปลาช่อนอีกนะครับ ครับสเต็ปที่3ก็คือเคาะนะครับ แล้วก็หยุดแล้วก็เคาะหยุด มีอยู่3สเต็ปนะครับ ที่จะตกปลาพวกนี้ได้ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะได้ตัวหรือไม่มาเดี๋ยวผมทำสเต็ปให้ดูก่อนนะครับ นี่ครับนักกระมวลกำลังสอนวิธีใช้สเต็ปแรกนะครับ ปล่อยถึงพื้นเลยนะครับ ไปถึงพื้นนะครับแล้วมันไม่ก้องโคเหรอครับ ก็ต้องเสี่ยงนะครับเนี่ยครับ ยกหยุดหยุดส่งพื้นก็ยกครับหยุดยกครับ ครับน้าต่อกำลังยกเจอครับ อันนี้น้ำแรงนะครับ น้ำแรงเฮ้ยอีต้าครับอีโตครับคันโมครับคันโมครับโอ้ ไอ้เฮ้ย มัวแต่ท่าสวยครับปลาแล้วครับน่าจะหลุดไปแล้วครับ โอ้ปลาอะไรครับ น่าจะแพ้นะครับ มัวแต่ ไม่ครับมันปิดไม่ทันครับ เราจะหยุดก่อนนะครับต่อนะครับซีเบสนะครับโอ้โหซีเบสนะครับเอามาทางนี้แค่นะครับ เอ็กแล้วครับ สุดแอคครับซีเบสนะครับ ขึ้นเลยดีกว่าครับ ระวังนะครับนี่เห็นไหมครับซีเบส ซีเบสนะครับ เกี่ยวตะขอเดียวนะครับเดี๋ยว โอ้มุมปาก เกือบหลุดนะครับเกือบหลุดดูนะเกือบหลุด ปลดปลากันครับอันนี้นะต่อนี่นะครับซีเบสนะครับ ซีเบสนะครับ ซีเบสนะครับซีเบสนะครับนี่มันกดครับมันกดซีเบสนะครับ ปลาอะไรครับ ปลาอะไรนะครับแหแน่นอนครับ UL นะครับ UL แค่ครับแค่100ครับ100มันจังครับยำ ยังครับนะครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยนะครับเหยื่อครับ นะครับ หายไปเลยนะครับนี่นะครับ กลืนไปเลยนะครับ ซีเบรดนะครับ 4.5 นะครับใกล้จะวางขายแล้วนะครับ
อุ๊ยคมครับคมครับเห็นนะครับ คืนเข้าไปข้างในเลยครับ ซี ซี เบ เบ ส ด นะ นะ ค ค รั รับ บ ซีเบส 4.5 นะครับ 4.5 นะครับ เอามาเป็นสินค้าทดลองนะครับ ยังไม่ออกวางขายนะครับ สุดยอดเลยครับ แหมปลาแคะผมว่าแล้วว่าทำ 4.5 มันต้องกิน โอ้ยพี่โม้เปล่าครับ โอ้ยเดี๋ยวเต็มปากเต็มค โชว์อีกทีครับเดี๋ยวเขาหาว่าไม่เชื่อครับ ำครับ ครับ ไม่เห็นเลยครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ โอ้อ้าวจริงไหม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ซูมนะครับซูม อุ้ยโอ้โห โอ้ซีเบดนะครับนี่นะครับโอเคนะครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อย เห็นชัดๆดิมาดูชัดๆดินี่กิบกระดีนะครับซีเบดนะครับสีดำนะครับซีเบดเป็นไงบ้างครับนักกำมลตัวนี้เยี่ยมครับยกเจ๊กเดี๋ยวก็โดนครับนี่มันขนาด70เลยนะครับตัวนี้โอ้แน่นอนครับดูตัวใหญ่ครับเดี๋ยวผมขอปลดกันนะครับเยี่ยมครับตีเบสครับตีเบสนะครับได้ผลงอเลยนะครับตีเบสนะครับขึ้นนะครับตีเบสครับโอ้พันตัวนะครับเป็นงานได้ดีครับซีเบสนะครับแค่นะครับซีเบสเยี่ยมครับโชว์ครับโชว์ครับตัวนี้ครับมาเทสเหยื่อกระดี่ซีเบสนะครับปลาแค่ครับซีเบสปลาแค่ครับแค่ครับปลาแค่ซีเบสครับปลาแค่ครับปลาแค่ครับปลาแค่ครับซีเบสปลาแค่ก็จะปล่อยไปนะครับตัวนี้ซีเบสนะครับปลาแค่
เบตนะครับซีเบตปลาแค่นะครับเราก็จะปล่อยไปนะครับ เพื่ออนุรักษ์ไว้นะครับก็จะได้อยู่กับเรานานๆนะครับมีหมายตกใกล้บ้านนะครับปลาแค่นะครับ ให้มันโตๆก่อนนะครับนี่ครับปล่อยไปแล้วนะครับ